มาขอคืนดีอย่าปรับตัวทำไมเธอนั้นไม่ได้จริงๆยังไงดีคุณเธอต้องมาถึงเลยทำยังไงดีคุณเธอไม่เข้าใจจริงๆอันที่ฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแบบว่าคุยใจไม่ได้ดูเกรงใจไม่ได้ดูเกรงใจไม่ได้ดูเกรงใจยังไงก็เกรงใจไม่ได้ดูเกรงใจไม่ได้ดูเกรงใจยินดีต้อนรับแฟนคลับของทีมเชียงใหม่ทุกท่านเลยนะครับเปิดฤดูกาลแรกครับเล็กที่2เป็นแมตช์แรกเลยทีเดียวฮะพบกับนักร้องสาวสวยนำเข้าจากอเมริกาอเมริกา